อืมต้นขนุนน้องเกียรติหักครับมันหนักลูกเกินผลแรกของปี2569เป็นเหตุน้องเกียรติว่าต้นขนุนหน้าร้านน้องเกียรติหมดกันเลยมันหนักลูกเกินไฟดับอีกต่างหากน่าเสียดายมากดูนี่มันหนักลูกนะลูกนะฝนตก